รือก็ลำบากอยู่เด้ลำบากคนไปคนมาได้ไหมครับผมใช้หลอดจักรจันทร์โอ้ตัวเดียวเหื่อลงแล้วเมื่อยเดี๋ยวไปเข้าไม้กันครับว่ามื่อนี้ผมจะได้ปลาคอหลายบอหรือปลาฉดูปลาอีจนปลากระสงชมกันเลยครับผมปฏิมาน้องเลยโหนครับผมเอาจนได้นะครับตัวแค่นี้เองตีตามเลาะริมตลิ่งไปนะครับเจอตัวเฉยเลยเก็บแต้มไปดูเล่นครับถ้ามันออกได้ก็ไปครับตีไปเรื่อยครับผม1 แต้มนะครับเล็กใหญ่นับ1ครับผมว่าปล่อยมันดีกว่าเดี๋ยวถ้ามันรอดเอาค่อยเอาไปปล่อยนั่นปล่อยในหมายรับนี่อุ้มใหม่โอ้ยห่างเลยฝ่าตื่นสับOh no! Yahoo! โ
กัดครับย่ำได้กับย่ำนั่นพลาดอีกแล้วครับผม ตรงนี้ต้องใจนิ่งๆครับกัดเลยครับโอ้ยอย่างมาชีวิตไหมเงียบไปเลยดูครับตัวใหญ่เลยครับเราเนี่ยนะครับนี่ครับมาเจอแล้วครับผมมาตามหาปลาช่อนเจอแล้วปลาช่อนเดี๋ยวเราคิมก็ได้เจ็บนะฮะมันหมุนนี่ครับกบยางเคกับผมใช้ลอกจักรจันทร์เคก็น้องชายผมเขียนเลยให้ดูปลานะและดินนะครับกล่องที่ตกน้ำไม่ขาดคำช่อนไซส์สวยครับกับไม้แม่น้ำชีสุดยอดครับมาชมผลงานต่อไปข้างหน้ามีไม้นะครับอาทิตย์ก่อนผมทำหลุดไป2 ตัวตรงนี้วันนี้ต้องมาแก้แค้นด้วยกบยางเคครับผมไม้เราจะอยู่ข้างหน้าดูครับดูครับผมแต่ไม่รู้ว่าปลาอยู่ไหมปลาน่าจะอยู่นะครับนี่ครับหลุดวันนั้นไหนดูสิน่าจะไม้เดียวนี่ครับไซส์สวยเลยครับผมแก้แค้นให้แล้วนะครับอุ้ยจิ๊บเกือบไม่ได้ตัวครับผมปิดจิ๊บไม่ดีหรือไม่รู้ยังไงครับเนี่ยครับให้ดูนะครับผมปลาจิ๊บเป็นไงบ้าง
างเคมาแก้แค้นครับเนี่ยครับมุมนี้เลยมุมข้างหน้าเลยครับผมไม้เดียวดูดพุบส่งสายวัดสงสัยมีตัวอีกนะครับนะมีน้ำลงอีกเลยปลดปลากันนะครับยังไม่ปลดครับโอ้ยโชว์ปลากันครับค่อยปลดผมกบยางเคมีตัวดูแน่นอนให้ดูเต็มปากเลยขนาดว่าส่งสายแป๊บเดียวนะเรียบร้อยครับนี่นะครับปลารวม3ตัวครับชาโดว์ป๊อก1ตัวเดี๋ยวค่อยปล่อยนะชาโดว์ป๊อกผมมีโปรเจกต์เอาไปปล่อยนะครับโอเคครับผมสวัสดีครับผมวันนี้ก็ถือว่าสนุกอยู่นะครับอันนี้ก็จะกลับแล้วได้แต้ม3 แต้มไปก็2-3 ตัวครับกัดแล้วกัดอีกกัดไม่โดนก็มีครับผมหรือว่าประสบผลสำเร็จครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับผมใช้รอยจักรจันทร์บายครับ